ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดนะครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวบอร์ดที่ใช้เนี่ยเป็น BTS 7960นะครับซึ่งมันเป็นบอร์ดตัวเล็กนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยจะได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับตัวบอร์ดนะครับก็จะเหมาะสมกับใครบ้างนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มของนักเรียนนักศึกษานะครับจากตัวบอร์ดนะครับค่อนข้างที่จะถูกนะครับการลงทุนการทำโครงงานเนี่ยเราก็จะได้ลดต้นทุนไปด้วยเนาะ กลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มทำรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับสำหรับในกลุ่มนี้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครต้องการออกแบบเป็นขับ4นะครับคือตัดโจทย์นี้ทิ้งไปได้เลยนะครับบอร์ดไม่สามารถรองรับได้แน่นอนนะครับก็จะเหมาะเอาไว้สำหรับในการเป็นตัวเทสนะครับถ้าใครทำเนี่ยผมแนะนำให้ทำตัวรถก่อนเลยแล้วบอร์ดเนี่ยค่อยว่ากันที่หลังนะครับถ้ายังไม่มีงบที่จะซื้อบอร์ดที่ราคาสูงนะครับเราก็ใช้บอร์ดตัวเล็กๆตัวเนี้ยมาทำการเทสตัวที่เราสร้างตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับคอนเซปต์เนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวบอร์ดนะครับถ้าเราไวริ่งสายอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราทำความเข้าใจว่าไฟเข้ามานะครับมีสวิตช์มีรีเลย์อะไรเงี้ยครับมีฟิลแล้วตัวบอร์ดขับนะครับเราก็ไปหาตัวบอร์ดขับที่มีขนาดใหญ่นะครับมาเปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวบอร์ดเล็กๆตัวเนี้ยลองทดลองใช้งานดูก่อนนะครับแล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับก็เป็นกลุ่มที่จะใช้งานจริงเลยนะครับก็เป็นเหตุที่ผมทำกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับก็มีรุ่นน้องท่านหนึ่งนะครับก็สนใจอยากให้ผมทำกล่องขึ้นมาสักกล่องหนึ่งนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าจะใช้งานจริงนะครับกับตัวบอร์ด BTS 7960เนี่ยตัวรถนะครับควรที่จะเป็นขับ2นะครับหรือเป็นซีโร่เทิร์นนะครับซีโร่เทิร์นหมายถึงอะไรนะครับก็คือจะมีแค่2ล้อหลังนะครับแล้วข้างหน้าหรือจากข้างหลังก็ตามเนี่ยเป็นล้ออิสระนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวแบบ360องศาเนี่ยครับเขาเรียกว่าซีโร่เทิร์นนะครับก็คือต้องย้อนกลับไปข้อ2นะครับก็แนะนำว่าถ้าใช้งานแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็นบอร์ดใหญ่นะครับแต่ถ้าใช้งานได้ดีเนี่ยก็ถือว่าจบไปนะครับแล้วก็น้องเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เป็นรถตัดหญ้านะครับเขาจะทำเป็นรถบรรทุกของเนาะก็เลยลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับตัวกล่องภายนอกนะครับผมจะใช้เป็นกล่องใส่นะครับยี่ห้อนาโนนะครับขนาด8 คูณ 8 นิ้วใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ8 คูณ 8 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นฝาใสนะครับฝาใสนะครับผมบอกนิดนึงนะครับก็คือข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะอมความร้อนนะครับแสงแดดมันจะลงเข้าได้ง่ายเนาะแต่ข้อดีก็คือมันสวยนะครับแล้วก็มองเห็นอุปกรณ์นะครับตัวฝาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่เราต้องซื้อกล่องใหม่มา1กล่องนะครับแล้วก็สลับฝาเอานะครับซื้อขนาดเดิมยี่ห้อเดิมเนาะนี่เปิดมาข้างในนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไล่กันไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากไฟเข้าเลยนะครับระบบนี้นะครับเป็นระบบ12โวลต์นะครับก็จะมีไฟ12โวลต์นะครับต่อแบตเตอรี่เนาะมีไฟบวกกับกาวนะครับไล่เข้ามานะครับอันนี้เป็นเคเบิลแกนนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ลากมาเรื่อยๆนะครับมาที่ตัวรีเลย์ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นรีเลย์12โวลต์100แอมป์นะครับตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันจะทนกระแสได้ถึง100แอมป์นะครับโดยที่เราจะต่อสวิตช์เล็กๆเข้าที่ตัว86 85นะครับขาบวกขาลบนะครับเพื่อที่ทำการดึงตัวสวิตช์รีเลย์นะครับผมจะต่อสวิตช์เล็กๆตัวนี้นะครับใช้แค่เล็กๆแค่นี้เองนะครับขนาด10แอมป์นะครับเพื่อที่ทำการทิกสัญญาณไฟนะครับให้กับตัวรีเลย์นะครับเราจะมีไฟ12โวลต์นะครับจ่อรอไว้ที่ขาที่30นะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับรีเลย์ก็จะทำงานเนี่ยตัวขาที่30เนี่ยมันก็จะต่อถึงกันนะครับเราจะมาไฟมันจะออกมาที่ขาที่87นะครับก็จะเป็นไฟออกมาที่เราจะใช้งานจริงแล้วผมจะเข้าฟิลนะครับตัวนี้ผมจะใส่ฟิลที่40แอมป์นะครับตัว BTS 7960นะครับตัวสเปคของมันเนี่ยมันจะสัญญาณพีคไม่ใช่กระแสพีคเนี่ยจะอยู่ที่45แอมป์นะครับก็ผมก็เลยใส่ที่40แอมป์นะครับจริงๆเนี่ยควรที่จะใส่สัก20-30แอมป์ก่อนนะครับถ้
ถ้ามันขาดเนี่ยเราค่อยขยับขึ้นนะครับคือขาดแต่โดยที่บอร์ดเรายังไม่เสียนะครับนั่นแสดงว่ามันยังรับกระแสได้อีกนะครับอันนี้ผมใส่40แอมป์ไปเลยเนาะเราใช้บอร์ด2บอร์ดนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวซ้ายตัวขวานะครับเราก็ใช้ตัวฟิล2ตัวนะครับเข้ามานะครับเข้ากับตัวไฟของตัว BTS นะครับตัว BTS จาก960นะครับก็จะมีกาวนะครับก็ลากกาวแต่ละบอร์ดนะครับเข้ามาเป็นจุดจำกาวนะครับผมก็จะทำเป็นกาวร่วมกันนะครับตรงจุดนี้เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสเต็ปดาวน์1ตัวนะครับลดไฟจาก12โวลต์มาที่5โวลต์นะครับผมแนะนำนะครับก็คือควรที่จะเป็นสเต็ปดาวน์ที่เป็นแบบฟิกนะครับผมเคยลองใช้แบบที่เป็นแบบโมดูลเล็กๆนะครับที่แบบมีถังสีฟ้าในการปรับผมคิดว่ามันเสียง่ายนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเลี่ยงในการใช้แบบนั้นนะครับก็คือถ้าเป็นฟิกได้อย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ฟิกเลยเนาะก็จากไฟ12โวลต์นะครับต่อจากชุดรีเลย์ตัวนี้นะครับเมื่อเปิดทำงานเนี่ยก็จ่ายไฟ12โวลต์ให้ก็ลดไฟมาเป็น5โวลต์แล้วชุดไฟ5โวลต์นะครับก็เข้าฟิลอีกนะครับเข้าฟิลมานะครับตัวนี้ฟิลผมใช้แค่5แอมป์นะครับไฟ5โวลต์นะครับเพื่อที่จะมาเลี้ยงตัวรีเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับแล้วก็ตัวบอร์ด BTS 7960ฝั่ง Input เนาะเมื่อเราได้ไฟ5โวลต์มาแล้วนะครับผมก็จะมีชุดจัมป์ไฟของ5โวลต์เนี่ย1ชุดนะครับก็จะมีบวกลบ1ชุดนะครับส่วนกาวก็ไปจุดร่วมเหมือนกันนะครับ5โวลต์ได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็เอา5โวลต์เนี่ยมาเลี้ยงตัวรีเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับตัวนี้เป็นไฟสกายนะครับ6 Channel เนาะแล้วก็ชุด5โวลต์อีกชุดหนึ่งทั้งชุดนะครับก็จะมาที่ตัวบอร์ด BTS 7960นะครับวิธีการต่อแบบนี้นะครับผมทำคลิปสอนไว้หลายคลิปมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองย้อนดูได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้สอนต่อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเสียบมอเตอร์เสียบไฟดูนะครับภายนอกนะครับผมจะติดตั้งโทรเทอร์มินอลแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ใช้งานสะดวกดีเนาะผมจะใส่ไฟนะครับ12โวลต์นะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์2ตัวนะครับสำหรับล้อขับเคลื่อนซ้ายขวานะครับมอเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะตัวนี้มันจะเป็น350วัตต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น250วัตต์ไม่มีเกียร์ทดนะครับแต่มันก็สามารถเอามาทดลองใช้งานได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดกล่องนะครับตัวรีโมทนะครับไฟสกายนะครับเดี๋ยวผมลองโยกนะครับยกขึ้นนะครับยกลงนะครับซ้ายขวานะครับส่วนการหมุนของทิศทางของมอเตอร์นะครับเรามากับที่ขั้วนี่เลยเนาะสำหรับอุปกรณ์นะครับผมได้ทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปนะครับแต่ละตัวนะครับว่าราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ